ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลครับวันนี้เราจะมาสวมวิญญาณนักสืบความปลอดภัยกันและมาไขข้อข้องใจกับคำถามสำคัญมากๆที่ว่าเวลาที่เราลงหน้างานเพื่อทำ BBSO หรือการสังเกตการพฤติกรรมความปลอดภัยเนี่ยเรากำลังมองหาอะไรกันแน่คือการเดินตรวจหน้างานมันไม่ใช่แค่การเดินดูผ่านๆไปเรื่อยๆเปรื่อยๆนะครับแต่มันคือการใช้ทักษะการสังเกตอย่างมีโครงสร้างเพื่อวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและผู้คนรอบตัวเราต่างหากครับทีนี้เรามาดูหัวข้อหลักๆที่จะคุยกันในวันนี้ดีกว่าครับเราจะเริ่มตั้งแต่เป้าหมายของการสังเกตการณ์ปฏิกิริยาและตำแหน่งของคนการเจาะลึกลงไปเรื่อง PPE เครื่องมือและขั้นตอนต่างๆและปิดท้ายกันด้วยกฎเหล็กด้านความปลอดภัยครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับเป้าหมายของการสังเกตการณ์เพื่อค้นหาความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่สิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนเลยก็คือการสังเกตการณ์ด้านความปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่การไปเดินจับผิดพนักงานนะครับแต่มันคือการทำงานเชิงรุกและแนวคิดเรื่องภูเขาน้ำแข็งสามารถอธิบายภาพรวมตรงนี้ได้ยอดเยี่ยมมากครับคือส่วนยอดที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมามันก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไปแล้วแต่โฟกัสหลักของเราจริงๆคือฐานขนาดมหึมาที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำต่างหากครับนั่นก็คือการกระทำที่ไม่ปลอดภัยและสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์หน้าที่หลักของเราคือการจัดการกับไอ้ส่วนที่มองไม่เห็นนี่แหละครับไปต่อกันที่ส่วนที่2ครับปฏิกิริยาและตำแหน่งซึ่งก็คือองค์ประกอบเรื่องคนนั่นเองเวลาเราลงหน้างานจริงๆนะครับองค์ประกอบที่ซับซ้อนและเดาทางยากที่สุดก็คือเรื่องคนนี่แหละครับลองสังเกตปฏิกิริยาของคนหน้างานดูสิครับพอเขาเห็นเราเดินมาปุ๊บเขารีบสวมแว่นตาความปลอดภัยทันทีไหมรีบเปลี่ยนท่าทางหรือรีบสลับไปใช้เครื่องมือที่ถูกต้องหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นมันบอกอะไรเราครับมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าเขารู้อยู่แล้วว่ากำลังทำผิดหรือเขารู้ขั้นตอนที่ถูกต้องนะแต่แค่ไม่ได้ทำตั้งแต่แรกนี่แหละครับเบาะแสชิ้นสำคัญที่เราต้องเข้าไปพูดคุยด้วยทันทีแล้วนอกจากเรื่องของปฏิกิริยาแล้วตำแหน่งของคนก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับเราต้องดูให้ลึกว่าผู้ปฏิบัติงานกำลังยืนอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงจะถูกอะไรชนหรือถูกของตกใส่ซึ่งเราเรียกกันว่าการเข้าไปอยู่ใน line of fire หรือเปล่าหรือเขากำลังทำงานด้วยท่าทางที่ฝืนธรรมชาติเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อไหมการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดเสี่ยงโดยไม่รู้ตัวแบบนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุร้ายแรงที่เราต้องคอยสอดส่องให้ดีเลยทีนี้มาถึงส่วนที่3ครับการเจาะลึกเรื่อง PPE ที่มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การหยิบมาสวมใส่เฉยๆครับหลายคนอาจจะคิดนะคะว่าแค่มีกฎให้พนักงานสวมอุปกรณ์มันก็จบแล้วหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่เลยครับจุดนี้แหละคือการนำมาตรฐาน PPE มาใช้จริงทุกครั้งที่เราประเมินเรื่อง PPE เราจะต้องตั้งคำถาม3ข้อนี้ในใจเสมอครับข้อแรกเขาใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับงานไหมข้อ2เขาใช้มันอย่างถูกต้องหรือเปล่าและข้อที่3ซึ่งเป็นข้อที่คนมักจะมองข้ามกันบ่อยมากคือสภาพของอุปกรณ์ยังดีอยู่ไหมพร้อมใช้งานเต็มร้อยหรือเปล่านี่คือสิ่งที่จะช่วยยกระดับไปสู่ความปลอดภัยที่เอาไปใช้งานได้จริงในพื้นที่ครับเรามาพูดถึงเกณฑ์มาตรฐานการตรวจสอบสภาพอุปกรณ์ด้วยสายตาก่อนการใช้งานกันดูนะครับในจุดนี้ผู้สังเกตการต้องฝึกสายตาให้จับผิดเก่งๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นหมวกนิรภัยถ้าเราเจอว่ามันมีรอยร้าวรอยบุบสีซีดจางหรือเนื้อพลาสติกเริ่มเป็นขุยปุ๊บนั่นคือสอบตกเลยนะครับต้องสั่งปลดระวังทันทีหรืออย่างแว่นตานิรภัยที่มีรอยขีดข่วนจนบังวิสัยทัศน์เข็มขัดนิรภัยการตกที่มีรอยขาดหลุดรุ่ยหรือตัวแสดงสถานะการกระแทกมันขาดออกไปแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับมันคือความล้มเหลวของอุปกรณ์ที่อาจจะหมายถึงชีวิตของคนทำงานได้เลยล่ะครับเอาล่ะมาเข้าสู่ส่วนที่4กันครับเครื่องมือและขั้นตอนซึ่งก็คือการตรวจสอบระบบโดยรวมนั่นเองหลังจากที่เราประเมินเรื่องของคนและอุปกรณ์ที่เขาสวมใส่ไปแล้วเราก็ต้องมาขยับเลนส์ดูระบบรอบๆตัวเขากันบ้างครับสำหรับเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆเราต้องดูว่าเขาใช้เครื่องมือถูกประเภทกับลักษณะงานไหมมีการใช้งานอย่างถูกวิธีและปลอดภัยหรือเปล่าและประเด็นที่ผมอยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยก็คือมีการแอบใช้เครื่องมือที่ดัดแปลงขึ้นมาเองโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือเปล่าพวกเครื่องมือประดิษฐ์เองเนี่ยถือเป็นความเสี่ยงระดับสูงปรี๊ดเลยนะครับเพราะมันไม่ได้ผ่านการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้นเลยครับอันตรายมากๆคำถามที่ว่ามีขั้นตอนการปฏิบัติงานที่เพียงพอหรือไม่และพวกเขาเข้าใจและกำลังปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านั้นหรือเปล่าถือเป็นใจความสำคัญของการสังเกตการขั้นตอนการทำงานเลยครับ
คือเราไม่ได้มาแค่ติ๊กถูกในกระดาษว่าอ๋อมีสมุดคู่มือวางอยู่ตรงนั้นนะไม่ใช่ครับแต่เราต้องประเมินให้ลึกไปกว่านั้นว่ากฎระเบียบนั้นน่ะถูกนำมาใช้จริงในหน้างานไหมผู้ปฏิบัติงานเขาเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังกฎเหล่านั้นและเต็มใจทำตามอย่างเคร่งครัดจริงๆหรือเปล่าครับและแล้วก็มาถึงส่วนที่ 5 ครับกฎเหล็กความปลอดภัยการลงมือปฏิบัติและการเข้าแทรกแซงนี่คือช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายของการสังเกตการเลยก็ว่าได้ครับลองหยุดคิดทบทวนไปพร้อมๆกันดูนะครับสมมุติว่าในขณะที่คุณลงหน้างานแล้วเกิดไปพบเจอสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยหรือ unsafe condition อย่างเช่นพื้นมีคราบน้ำมันหกเลอะเทอะหรือหันไปเจอพนักงานกำลังทำการกระทำที่ไม่ปลอดภัยหรือ unsafe act พอดีสิ่งแรกสุดที่คุณจำเป็นต้องทำทันทีคืออะไรครับคำตอบก็คือต้องสั่งแก้ไขหน้างานทันทีที่ทำได้ครับนี่คือกฎเหล็กแบบไม่มีข้อยกเว้นเลยนะครับผู้สังเกตการณ์จะยอมปล่อยผ่านหรือทำเป็นมองไม่เห็นเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดการที่เราเพิกเฉยมันก็เท่ากับการยอมรับทางอ้อมนั่นแหละครับดังนั้นทุกความเสี่ยงที่เราพบเจอจะต้องถูกจัดการตรงนั้นทันทีเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในวินาทีถัดไปให้ได้ครับข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาถือเป็นโครงสร้างอันทรงพลังที่จะช่วยเปลี่ยนความเสี่ยงให้กลายเป็นความปลอดภัยได้จริงครับผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อยากให้ทุกท่านลองเก็บไปคิดต่อว่าเมื่อคุณนำเลนส์นักสืบเหล่านี้ไปปรับใช้ในพื้นที่ปฏิบัติงานของคุณเองส่วนที่ซ่อนอยู่ของภูเขาน้ำแข็งส่วนไหนที่การสังเกตการครั้งต่อไปของคุณจะค้นพบเป็นสิ่งแรกจำไว้นะครับว่าการค้นพบความเสี่ยงล่วงหน้าคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความปลอดภัยครับหวังว่าการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกท่านทำงานได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ